สวัสดีค่ะสัปดาห์นี้เราก็มาเจอกันอีกเช่นเคยนะคะแล้วก็วันนี้เราก็จะมีเมนูอาหารเด็ดๆที่ทำง่ายและอร่อยเช่นเคยมาแนะนำเพื่อนๆค่ะวันนี้เราก็จะมาแนะนำเมนูไก่เขย่านะคะเดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบทั้งหมดกันเลยดีกว่าค่ะว่ามีอะไรมั่งวัตถุดิบของเราได้แก่เนื้อไก่ผงปาปริก้าแป้งทอดกรอบน้ำเปล่าเกลือน้ำมันสำหรับทอดค่ะขั้นตอนแรกนะคะเราเอาเนื้อไก่มาหมักกับแป้งทอดกรอบนะคะกับแป้งทอดกรอบน้ำเปล่าผสมไปเกลือประมาณปลายช้อนนะคะเดี๋ยวมันจะเค็มคลุกเคล้าแป้งกับเนื้อไก่ให้มันเข้ากันนะคะถ้าเกิดว่าไก่เยอะเราก็ใส่แป้งเข้าไปอีกคลุกเคล้าแป้งกับไก่เรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาตั้งกระทะใส่น้ำมันเลยค่ะรอน้ำมันร้อนนะคะเดี๋ยวเราค่อยใส่ไก่ลงไปทอดตอนนี้น้ำมันก็เริ่มร้อนแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาเอาไก่ลงไปทอดเลยตอนเราทอดเราใช้ไฟปานกลางนะคะไก่ที่เรานำมาทอดเนี่ยเราใช้เนื้อสันในไก่นะคะบางคนก็อาจจะชอบปลายปีกไก่เราใช้ชิ้นส่วนไหนก็ได้ตามที่เพื่อนๆชอบแล้วกันนะคะบางคนก็ขี้เกียจแทะกระดูกเอาเนื้อไก่มาทำตอนนี้ไก่ก็เริ่มเหลืองแล้วนะคะเดี๋ยวสักแป๊บหนึ่งค่อยตักขึ้นให้มันเสด็จน้ำมันตอนนี้ไก่ก็สุกแล้วนะคะเดี๋ยวเราปิดแก๊สแล้วก็ตักให้เสด็จน้ำมันก่อนตอนนี้ไก่ก็เสด็จน้ำมันแล้วกำลังอุ่นๆเดี๋ยวเรามาเทไก่ใส่ชามนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราเอาผงปาปริก้ามาใส่เลยแล้วก็เขย่าเราก็เขย่านะคะให้ไก่คลุกเคล้าเข้ากันกับผงปาปริก้าค่ะนี่เสร็จแล้วเราก็จัดใส่จานเลยเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเมนูไก่เขย่าค่ะเดี๋ยวเรามาลองชิมกันดูนะคะอร่อยเกินห้ามใจถูกใจทุกเพศทุกวัยเลยนะคะอร่อยนะคะแล้วก็มันจะกรอบๆนุ่มๆถูกใจวัยรุ่นและก็เด็กๆค่ะอยากรู้ว่าถูกใจเด็กๆจริงไหมเดี๋ยวเราเรียกเด็กๆมาลองชิมดูนะคะเชิญเลยค่ะสรุปว่าอร่อยไหมคะอร่อยมากเลยครับโอเคค่ะอ้าวแอบหยิบไปด้วยก็เมนูนี้นะคะก็ว่างๆเพื่อนๆก็ลองทำทานที่บ้านนะคะอร่อยฟิน
กินแล้วแบบห้ามใจไม่ไหวเลยจริงๆค่ะก็ฝากเมนูไก่เขย่าด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบเมนูนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราได้ทำคลิปใหม่ๆมาให้เพื่อนๆได้ชมอีกนะคะขอบคุณมากค่ะสัปดาห์หน้าเรามาเจอกันกับเมนูใหม่นะคะอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะว้ายเป็นอาหารพื้นบ้านไปแล้ว1 ชิ้น